ช่างคมพอเวซิ่งสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องคมซ่าเลสซิ่งซาวเช่นเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูอุปกรณ์นะครับทำลำโพงบลูทูธชุด10นิ้วนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็อุปกรณ์พื้นฐานเบื้องต้นนะครับประมาณนี้แล้วก็จะไปประกอบแล้วมาฟังด้วยกันนะครับผมก็เบื้องต้นนะครับตัวนี้เป็นแบนด์พาร์ท10นิ้วนะครับผมคงหล่อไว้คู่นะครับกลาง4นิ้ว4ดอกแหลม3นิ้ว2ดอกนะครับแบนด์พาร์ทอะคริลิกหน้านะครับทำสีห้องซับมีไฟ LED พร้อมนะครับผมอุปกรณ์ก็ตามที่ท่านเห็นนะครับเบื้องต้นเนาะดอกซับผมใช้เป็นตัวนี้ Platinum X ไว้คู่โครงหล่อแม่เหล็ก2ชั้นครับแม่เหล็กจะเป็นแม่เหล็ก142ชั้นนะครับผมสวยๆงามๆนะครับตูดแดง Red Devil เลยนะครับผมแล้วก็ชุดเพจปีใหม่คาราโอเกะนะครับผมพร้อมอุปกรณ์ครบชุดนะครับตามด้วยเสียงกลาง4นิ้ว4นิ้ว4ดอกของแบรนด์ T Audio 8 โอห์มตัวนี้8 โอห์ม80 วัตต์นะครับต่อดอกนะครับผมแรงๆเสียงกลางชัดๆนะครับมีเนื้อเบสในเสียงกลางด้วยตัวนี้นะครับผมมาดูชุดกำลังขับกันบ้างชุดกำลังขับตัวนี้ผมจะใช้เป็น ZK AS21P งานโมเรียบร้อยนะครับเบสกลางแหลมมาเต็มนะครับคาปาซิเตอร์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเพิ่มพลังความจุนะครับผมสเต็ปอัพจะใช้เป็น PW 1,200 วัตต์ตัวนี้นะครับผมตัวจบเนาะ50 แอมป์ 1,200 วัตต์ปรับไฟ50 โวลต์ได้นะครับปีใหม่ 2G AMP ไม่มีเสียงดรอปไม่มีเสียงช็อตนะครับตัวนี้ชุดไฟแบตเตอรี่ 8S 30 แอมป์นะครับผม BMS 40 แอมป์ครับตัวนี้ชุดไฟบ้านสวิตชิ่ง KSM Audio 2,000 วัตต์ 48 โวลต์ไฟตรงนะครับไม่ผ่านสเตปอัพยิงตรงได้เลยเหลือๆนะครับอิ่มๆแน่นอนนะครับสเตปอัพชุดนี้แล้วก็ชุดเพจไฟ2ระบบมีปลั๊กมีสวิตช์ไฟบ้านพร้อมนะครับผมเปิดอย่างนี้เลยครับผมตัวตู้จะเป็นอะคริลิกหน้านะครับใสไฟโชว์นะครับเป็นตู้เป็น2ชั้นนะนี่เห็นเบ้า2ชั้นไหมอย่างหนาพี่น้องแน่นๆเลยผมบอกไว้ก่อนทำสีจับๆสวยๆแข็งโป๊กครับแล้วก็พอร์ตลมเดี๋ยวมีตะแกรงใส่นะครับผมด้านข้างที่เจาะนี่ก็คือใส่ไฟ2ระบบตัวนี้ใส่ที่หูยกอย่างหนาอย่างหนักน็อตยึดประมาณ8ตัวนะครับแต่ละข้างแข็งแรงทนทานแล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวที่รองขาตู้ด้วยอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวอุปกรณ์ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปประกอบให้จบนะครับแล้วก็หลังประกอบเสร็จมาดูกันว่าเป็นยังไงและเสียงจะขนาดไหนนะครับจัดไปนะครับก็ตัวนี้คุยกับลูกค้าจบที่19 ใบเทาเนาะพร้อมฟังพร้อมรับประกันนะครับส่วนเรื่องอุปกรณ์ก็ทักทายกันเข้ามาอาจจะเปลี่ยนแปลงสเปคได้นะครับหรือจะเอาสเปคนี้ก็อยู่ที่15 ใบเทานะครับสำหรับอุปกรณ์เนาะแบบตัวแรงตัวจบไปเลยสำหรับ10 นิ้วนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับช่างคมพอเวซิ่งนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็หลังที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นพร้อมฟังแบบนี้แล้วเนาะก็หน้าตาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับผมตัวนี้หน้ากากจะแยกเป็นทั้งหมด4 ชิ้นนะครับผมซ้ายขวาบนล่างเนาะก็จัดสรรออกมาได้ประมาณนี้นะครับตัวหน้ากากเป็นสีเงินนะครับสีเงินขนแมวแล้วก็สีส้มนะครับฝั่งซ้ายขวาตะแกรงเหล็กอลูมิเนียมนะครับตะแกรงอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานแท้ไม่เป็นสนิมนะครับตรงช่องกลางส่วนขวาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแบบบางนะครับผมจะปิดช่องให้แบบนี้เลยอันนี้คือมิติด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูมิติด้านข้างก็ด้านหลังซึ่งผมยังไม่ได้ปิดฝาจะโชว์ข้างหลังให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับมิติข้างนะครับฝั่งด้านซ้ายก็เป็นมือจับแข็งแรงแบบนี้เลยยึดน็อตทั้งหมด1 2 3 4 5 7 8 9 10ตัวแข็งแรงทนทานแน่นอนครับแล้วก็สวิตช์2ระบบนะครับไฟแบตไฟบ้านนะครับไฟบ้านตรงนี้เสียบปลั๊กมีสวิตช์อีกรอบให้นะครับเป็นสวิตช์2ระบบแล้วก็2ชั้นด้วยครับในส่วนของด้านหลังนี่รีเด็ดมาดูกันเลยครับด้านหลังก็จะได้ทรงนี้นะครับโล่งๆกันหน่อยเนาะโล่งๆแบบเก็บสายให้ดีๆนะครับเป็นระบบก็คือเป็นฝาไม้ทึบนะเพื่อนๆไม่ได้โชว์หลังนะแต่ผมก็จัดให้แบบดีๆแบบนี้เลยนะครับ
าหลังไม่เป็นทึบนะครับฝาหลังจะปิดทึบแบบนี้เลยปิดทึบไปเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องจัดระบบให้มันดีๆก่อนด้านในระบบด้านในนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับก็อย่างที่บอกว่าอุปกรณ์ที่แจ้งแต่แรกนะครับผมแบต 8S 30 แอมป์ผมไว้ฝั่งนี้นะครับไว้ฝั่งนี้ยึดแบบใช้ดันแบบตะปูน็อตเกี่ยวดันไปนะครับผมวิธีการติดตั้งเนาะสเต็ปอัพ 1,800 วัตต์จะเอาไว้ตรงนี้นะครับซึ่งบังลมไหมก็ไม่บังนะครับไม่บังเพราะว่ามันลอดข้างล่างได้อยู่นะครับส่วนสวิตชิ่งผมจะเอาไว้โซนนี้เนาะแล้วก็ power 1 ตัวเก็บสายเขาเรียกสายแหละสายไอ้ลำโพงเอาซ่อนไว้ด้านหลังทั้งหมดเลยบัตรกีเป็นระบบบัตรกีเข้าไปนะครับไม่ให้มันดึงออกมาเกะกะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกระบบก็จะเก็บไว้ด้านบนนะครับระบบบางชุดบางอย่างเสียบสายไว้แค่ด้านบนติดกาวไว้นะครับอันนี้คือระบบภายในเราด้านหลังนะครับก็จะทรงนี้เลยสวยๆนี่นะครับนี่เลยนี่ทรงนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสงสัยแล้วคนอยากดูดอกเด้งตอนยังไม่ปิดฝาเราจัดให้นะครับเราจัดให้เราไปเทสกันเนาะไปเทสกันโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงแบบเต็มระบบกันเลยดีกว่านะครับว่าเสียงจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปเทสกันเลยทาได้สวยมากนี่เปิดร้านโอริโอต้องกินแบบ
ครับเดี๋ยวไปเทสอีกระบบหนึ่งนะครับ ปากกาขึ้นมาจำบันทึกค้างจากหัวใจ ฝากให้อายพ่อได้อ่านคนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตาย้อยใส่น้ำกลั้นจากความชอกช้ำมัน ก่อนปีชะนำเต้าบังเอิมเลียงล้างขนมรุงข้าพนมทงจันกรุงโอ้ทงอ้อยบางเลี้ยงละลืมเต้าอังกุยกรอบสาลาไก่ปากกามอยเนียงสายชะนำนิพนธ์เต้า จะนำทำไมจะกระหม่อมเนียงสลายเกิดดอนไหลเลิงพนมรุ้ง DJ Greg, DJ Greg, DJ Jimmy Bungalon, and DJ Seven Remix.
เคครับเพื่อนๆก็เสียงที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากทดสอบเป็นไงกันบ้างครับ ก็ผมมองว่า10 นิ้วชุดนี้นะลงตัวแล้วก็เอาเรื่องเลย เอาเป็นออกงานแห่ได้เลยนะ งานแห่เล็กๆนะครับแล้วก็ปาร์ตี้อยู่บ้านจัดงานสังสรรค์ทั่วไป10 30 40 คนสบายๆนะครับ ก็เสียงจะได้ประมาณนี้นะครับผมหากสนใจก็สอบถามรายละเอียดการสั่งประกอบนะครับใช้เวลาประมาณ 10-20 วันนะครับสำหรับงานประกอบช่างกลพอไปสิ่งนะครับเพราะว่าทุกจุดต้องทำแบบละเอียดหน่อยนะครับจะได้งานที่ดีออกมานะครับติดต่อที่ Line ID กับ